สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hit Team Channel นะครับกลับมาพบกันอีกครั้งเกี่ยวกับการทำเว็บไซต์ด้วย Joomla นะครับช่วงนี้นะครับก็จะอยู่ในเพลย์ลิสต์ของตัวสอนทำเว็บไซต์ Joomla 4 กันนะครับจากคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้แนะนำในเรื่องของการติดตั้งนะครับในส่วนของตัว Joomla 4 นะครับซึ่งเอาไว้สำหรับในการทำเป็นเว็บใหม่นะครับวันนี้นะครับก็จะมาในเรื่องของการแนะนำนะครับในส่วนของการอัปเกรดนะครับจาก Joomla 3.9 ขึ้นมาเป็น Joomla 4 กันนะครับแต่ว่าต้องทำความเข้าใจก่อนว่าการอัปเกรดในการเปลี่ยนจาก Joomla 3.9 เนี่ยขึ้นมา Joomla 4 เนี่ยตามสเต็ปแล้วเนี่ยเราต้องอัปเกรดจาก 3.9 นะครับเป็น 3.10 ก่อนนะครับแล้วถึงจะทำการอัปเกรดจาก 3.10 มาเป็น Joomla 4 อีกทีหนึ่งซึ่งการอัปเกรดนั้นนะครับต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่ผมคิดและคาดการเอาไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าการอัปเกรดจากเวอร์ชันที่เป็น Joomla 3.9 เนี่ยถ้ามันเป็นงานเดิมนะครับหรือว่ามันเป็นเว็บที่เพื่อนๆใช้อยู่แล้วเนี่ยซึ่งมันจะมีทั้ง extension นะครับหลากหลายมากมายที่อยู่ในตัว Joomla ของเพื่อนๆเนี่ยการอัปเกรดในส่วนนี้เนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาในเรื่องของเวอร์ชันนะครับที่ตัว extension เหล่านั้นเนี่ยมันไม่ได้รองรับแล้วจะทำให้ในการอัปเกรดของเพื่อนๆในบางครั้งเนี่ยเกิดเป็น error ได้นะครับร้ายสุดๆก็คือการอัปเกรดถึงจะอัปเกรดผ่านแต่ก็จะเกิด error นะครับไม่สามารถจัดการในส่วนของหลังบ้านตัว Joomla 4 ได้นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับในเรื่องของขั้นตอนการอัปเกรดกันก่อนดีกว่านะครับถ้าเพื่อนๆสนใจแล้วไปติดตามชมกันได้เลยครับผมไปดูกันเลยโอเคครับวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของการอัปเกรดนะครับตัวเว็บไซต์ของเรานะครับจาก Joomla 3.9 นะครับมาเป็น Joomla 4 กันนะครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปในตอนแรกแล้วว่าการอัปเกรดนะครับถ้าเพื่อนๆใช้ Joomla เวอร์ชัน 3.9 อยู่เนี่ยนะครับก็ควรที่จะทำการอัปเกรดตัว Release ของตัวเองเนี่ยให้เป็นตัวล่าสุดก่อนนะครับหรืออย่างน้อยๆสุดนะครับก็คืออัปเกรดตามสเต็ปนะครับที่ Joomla แนะนำมาในตอนหลังบ้านนะครับทีนี้ต้องเข้าใจก่อนว่าการอัปเกรดตัว Joomla เนี่ยนะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับถ้าเราต้องการที่จะใช้เป็น Joomla 4 เนี่ยการอัปเกรดเนี่ยเราต้องทำการอัปเกรดทีละสเต็ปนะครับสเต็ปแรกก็คือเราต้องอัปเกรดจาก Joomla 3.9 เนี่ยมาเป็น Joomla 3.10 ก่อนนะครับโดยที่นะครับมันจะมีการแจ้งนะครับเตือนให้เพื่อนๆอัปเกรดนะครับในส่วนของหลังบ้านว่า Joomla ตัวนี้มีการอัปเกรดเป็น Joomla 3.10 แล้วนะครับก็ให้เพื่อนๆทำการอัปเกรดตรงนั้นก่อนแล้วถึงค่อยทำการอัปเกรดจาก 3.10 เนี่ยมาเป็น Joomla 4 อีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าบางคนนะครับอาจจะไม่เข้าใจคิดว่าฉันมาที่ในส่วนของเว็บไซต์ Joomla นะครับมาที่หน้าดาวน์โหลดนะครับอย่างในตัวอย่างนะครับในหน้านี้นะครับก็จะเห็นว่ามันก็จะมีเป็นดาวน์โหลด full version ของ Joomla 4 ใช่ไหมครับแล้วก็เป็นอัปเกรดแพ็กเกจตัวนี้บางคนก็ไม่ทราบในส่วนนี้นึกว่าดาวน์โหลดตัวนี้แล้วก็ไปทำการติดตั้งในส่วนของการอัปเกรดในส่วนตัว Joomla 3.9 ได้เลยซึ่งอันนั้นอาจจะเกิดปัญหาได้นะครับก็เลยแนะนำเพื่อนๆว่าตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเราต้องการอัปเกรดเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องคลิกดาวน์โหลดในส่วนนี้นะครับให้เราเริ่มทำจากหลังบ้านของตัวเว็บไซต์ของเราจะดีกว่านะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับเบื้องต้นก็ให้เพื่อนๆทำการเข้าสู่หลังบ้านของตัวเว็บไซต์นะครับในที่นี้เนี่ยผมใช้ในส่วนของตัวที่เป็นลักเรียน 3.9 นะครับมาทดสอบให้กับเพื่อนๆดูทั้งในส่วน extension แล้วก็ในส่วนของตัว template ด้วยนะครับโอเคทีนี้เมื่อเราเข้าสู่หลังบ้านปุ๊บเนี่ยแน่นอนว่าสิ่งแรกที่เราจะเห็นคือ Joomla ก็จะแจ้งว่าตอนนี้เนี่ยมีในส่วนของตัวที่เป็น Joomla 3.10 แล้วนะครับให้เราสามารถคลิกในการอัปเดต now อย่างที่2คือเหมือนเดิมเลยคือ extension นะครับว่าจะมีการอัปเกรดด้วยในบางตัวนะครับแนะนำอย่างนี้ว่าถ้าในกรณีมีในเรื่องของ extension อยู่เนี่ยก็ให้คลิกในเรื่องของการอัปเกรด extension ก่อนนะครับเราคลิกก่อนนะครับทีนี้เราก็มาดูตัว extension กันอย่างของผมเนี่ยตัว Fast Slide มันเป็น V1 ซึ่งมันไม่สามารถอัปเกรดได้อยู่แล้วนอกจากว่าผมไปดาวน์โหลด V2 ตัวฟรีเนี่ยมาติดตั้งแทนนะครับเพราะนั้นผมก็จะข้ามในส่วนนี้ไปแต่ตัวที่2คือ JCE ตัวนี้เนี่ยผมรู้อยู่แล้วว่ามันอัปเกรดได้ผมก็ทำการอัปเกรด JCE ก่อนนะครับคลิกอัปเกรดไปรอสักครู่หนึ่งนะครับตรงนี้ก็ทำการอัปเกรดเรียบร้อยแล้วก็จะเหลือแค่ตัว Fast Slide เท่านั้นที่ไม่ได้อัปเกรดนะครับทีนี้ผมก็จะกลับมาที่ Control Panel ใหม่นะครับโอเคมันก็จะแจ้งว่าตอนนี้เหลือ1ตัวแล้วนะซึ่งก็เป็นตัวที่ผมรู้อยู่แล้วว่ามันอัปเกรดไม่ได้สำหรับ V1 นะครับผมก็จะมาทำการอัปเกรดให้เป็น Joomla 3.10 ก่อนนะครับเพื่อที่ว่าการเปลี่ยนเวอร์ชันจาก 3.9 เป็น 3.10 เนี่ยเราจะได้ระบบในเรื่องของตัว Pre-Update Check สำหรับในการอัปเดตเป็น Joomla 4 อีกครั้งหนึ่งนะครับก็ให้เพื่อนคลิกอัปเดต now ในส่วนJoomla 3.10 ได้เลยนะครับจากนั้นก็ทำการ install and update นะครับ
เดี๋ยวก็รอตัวอัปเดตนี้แป๊บหนึ่งนะครับอย่างที่ผมบอกไปคือในส่วนนี้มันเป็นการอัปเดตในส่วนของตัว Joomla ก่อนนะครับการอัปเดตจริงๆมันจะมี2ส่วนหนึ่งคือตัว Joomla และอีกส่วนหนึ่งคือในเรื่องของตัว attention ซึ่งมันจะเป็นปัญหาให้กับเพื่อนๆหลายๆคนอยู่แล้วนะครับในเรื่องของตัว attention เดี๋ยวจะอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับโอเคทีนี้พอเราอัปเดตมาเป็นตัวแรกตัว 3.10 แล้วเนี่ยก็ให้มาในส่วน attention manage แล้วก็มาที่เรื่องของ database นะครับจากนั้นเนี่ยให้เรากด fix ทีหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการเช็คในเรื่องของตัว database อีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคตอนนี้ก็ไม่มีในเรื่องของตัว database ที่ต้องอัปเดตแล้วนะครับก็ให้มากลับมาที่ control panel อีกทีหนึ่งก่อนนะครับทีนี้ตอนนี้เนี่ยเราจะทำการอัปเกรดในส่วนของตัวที่เป็นJoomla 4 แล้วแต่อย่างที่ผมบอกไปในเรื่องของตัว attention เนี่ยมันก็จะมีหลายๆตัวที่เราใช้อยู่ในเว็บไซต์ถ้าเราไม่ทราบหรือเราไม่รู้เนี่ยเราก็จะทำการอัปเกรดไปโดยที่อาจจะเกิดปัญหาได้ดังนั้นJoomla เองเขาก็เลยทำในเรื่องของตัวที่เป็น pre check update นะครับในการที่จะทำให้เรารู้ว่า attention ตัวไหนนะครับที่ดูแล้วเนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการอัปเกรดตัว Joomla ได้นะครับดังนั้นเบื้องต้นเราก็จะมาในส่วนของตัวที่เป็น Joomla update กันนะครับไปที่ component เลือกที่ในส่วนของตัว Joomla update แบบนี้นะครับทีนี้ต่อมานะครับก็ให้มาในส่วนของตัวที่เป็น option นะครับคลิก option ตรงนี้นะครับให้เปลี่ยนในเรื่องของการอัปเดต Channel ตัวนี้นะครับเป็น Joomla Next นะครับคลิกตรงนี้นะครับแล้วทำการ Save and Close นะครับโอเคทีนี้พอเรา Save Close เสร็จระบบนะครับมันจะเข้าสู่ในตัวที่เป็นPre-Update Check for Joomla 4 ทันทีนะครับซึ่งตอนนี้เขากำลังตรวจสอบให้เราดูอยู่ว่า Extension ตัวไหนเนี่ยที่มันไม่ Compatible หรือว่ามันใช้งานร่วมกับตัวที่เป็น Joomla 4 ไม่ได้นะครับซึ่งในส่วนตัวนี้มันก็จะเป็นในเรื่องของการตรวจสอบภายในระบบของตัวที่เป็นJoomla ของเราณตอนนี้ก่อนคือ Joomla 3.10 นะครับดังนั้นตอนนี้เราก็รอเขาอัปเกรดรอเขาเช็คในส่วนนี้ก่อนนะครับซึ่งก็ใช้เวลาไม่นานมากนะครับทีนี้พอเขาเช็คเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นตัว Update Information ที่เป็น Unable นะครับก็คือไม่ได้รองรับในเรื่องของตัวที่เป็น Joomla 4 ก็จะมีนะครับรายการขึ้นให้เราแจ้งแบบนี้หลายตัวเลยเหมือนกันนะครับดังนั้นในส่วนนี้เนี่ยต้องบอกอย่างนี้ก่อนในส่วนของตัวหัวข้อนี้เนี่ยมันจะเป็นภาพรวมของ Extension ที่ไม่รองรับในเรื่องของการใช้งานกับ Joomla 4 นะครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่สามารถเปิดใช้งานได้ทั้งหมดบางตัวอาจจะอัปเดตได้แต่จะไปใช้งานในหน้าเว็บไซต์ไม่ได้บางตัวนี่ถึงขั้นอัปเดตไปแล้วเออร์เลอร์เลยก็มีเหมือนกันดังนั้นทางที่ดีนะครับในกรณีแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเราจะดูแค่ในส่วนของตัวในส่วนนี้ก่อนนะครับให้เราทำการปิดในเรื่องของ extension เหล่านี้ก่อนที่เราจะทำการอัปเกรดนะครับแต่ถ้าเราต้องการที่จะอัปเกรดนะครับทดสอบดูนะครับก็ให้เราสังเกตในหัวข้อนะครับที่เขาบอกในส่วนนี้ว่าตัวไหนนะครับที่มันมีขึ้นเตือนแบบนี้นะครับก็จะเป็นตัวหลักๆที่เราคิดว่ามันจะเกิดที่ทางJoomlaคิดว่ามันจะเกิดปัญหาในเรื่องของการอัปเกรดนะครับเราก็ทำการไปปิดการใช้งานในส่วนนี้ก่อนนะครับแต่อย่างในกรณีของผมจริงๆเนี่ยผมไปเช็คในเรื่องของเพจ Builder CK นะครับเดี๋ยวผมลองเช็คJoomla ไปในส่วน attention ตัวนี้นะครับจริงๆในส่วนนี้เนี่ยตัวเพจ Builder CK เขาระบุว่าตัวเพจ Builder CK ของเขาเนี่ยคือรองรับ J3 แล้วก็ J4 แล้วดังนั้นในส่วนตัวที่มันแจ้งมาในส่วนนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นเฉพาะแค่หัวข้อหนึ่งหรือว่าเป็นแค่ปลั๊กอินตัวหนึ่งเท่านั้นไม่ใช่ทั้งหมดของตัวเพจ Builder CK นะครับแต่ว่าเราก็จะทำการปิดการใช้งานตาม requirement ที่เขาแจ้งมาแบบนี้โดยการที่ให้เรานะครับทำแบบนี้นะครับกด attention นะครับไปที่ manage นะครับเลือกที่ manage ตัวนี้คลิกขวานะครับเปิดในแท็บใหม่ขึ้นมาแบบนี้นะครับสร้างขึ้นมาเป็นแท็บใหม่แบบนี้จากนั้นนะครับให้เรา copy ชื่อหน้านะครับหรือชื่อตัว plugin ที่เราเจอในส่วนที่เขาเตือนไว้ตรงนี้เนี่ย copy ชื่อมาแล้วก็ทำการวางลงไปในส่วน search ของตัว plugin ตัว manage นะครับแล้วก็ค้นหานะครับเมื่อเราเจอแล้วเนี่ยให้เราทำการทดสอบในการปิดไปก่อนนะครับคลิกปิดด้านหน้าได้เลยนะครับบางคนอาจจะใช้วิธีเปิดโน้ตแพดขึ้นมาอันนึงนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็ทำการวางปลั๊กอินตัวที่เราปิดไว้เพื่อให้เรามีเรคคอร์ดว่าเราปิดตัวไหนไปบ้างนะครับก็คือเราก็เก็บไว้ในโน้ตแพดแบบนี้ก่อนก็ได้นะครับโอเคจากนั้นมาตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวที่เป็นตัวนี้นะครับSkyline Top จากนั้นผมก็กลับไปแล้วก็ไปเสิร์ชใหม่นะครับ
Skyline Top ตัวนี้ผมก็ต้องปิดก่อนนะครับโอเคต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของSystem ตัวนี้นะครับเราก็เสิร์ชให้หมดเลยนะครับตามที่เขาแจ้งมาแบบนี้นะครับคลิกปิดไปก่อนนะครับแล้วก็ในส่วนตัวนี้พูดง่ายๆว่าจริงๆแล้วถ้าเราดูแบบนี้มันคือตัวของ CW Traffic นะครับก็คือเป็นในเรื่องของตัว CW ตัวสถิติของตัวเว็บไซต์นะครับเราอาจจะเสิร์ชตัวนี้จากปลั๊กอินเลยก็ได้นะครับลองดูจากตัว Manage เลยก็ได้นะครับเห็นไหมครับมันก็จะมี CW 4 ตัวนี้เลยเหมือนเท่ากับ4รายการที่เราเห็นตรงนี้เราก็กลับไปปิดหมดเลยนะครับโอเคทีนี้เราก็ปิดหมดแล้วนะครับต่อไปนะครับเราก็จะทำการเช็คนะครับเมื่อเราปิดตามที่เขาแจ้งแล้วเนี่ยเราก็จะทำการเช็คอีกครั้งหนึ่งก่อนนะครับเช็คเพื่ออัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้เนี่ยเขาก็จะเกิดทำการเขาจะกลับมาทำการ running นะครับพีอัปเดตอีกเช็คหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคตอนนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีตัวที่แจ้งเตือนในส่วนที่เป็นข้อความนะครับที่ระบุมาว่าตัวไหนที่มีโอกาสทำให้ตัวอัปเดตมีปัญหาเนี่ยไม่มีแล้วนะครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกไม่ใช่ว่าตัวนี้จะใช้ได้นะครับก็คือมันยังคงสามารถจะอัปเดตผ่านได้แต่การเอาไปใช้งานอาจจะเกิดเออร์เลอร์ได้นะครับทีนี้ต้องบอกก่อนว่ากรณีแรงๆเลยหรือกรณีที่ถ้าคุณเพื่อนๆไม่ทำการปิดเนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาว่าเวลาเรากด next update ไปแล้วถึงเราจะอัปเดตจุมล่าเป็นจุมล่า4ได้แต่ว่าเราก็จะเจอปัญหาเป็น error นะครับอย่างตัวอย่างนะครับที่ผมทดสอบให้ดูอันนี้นะครับอันนี้ผมอัปเดตแบบไม่ทำการปิดนะครับเราก็จะไม่สามารถไปในส่วนอื่นๆได้เลยก็จะอยู่แต่หน้านี้แบบเดียวดังนั้นเราก็ต้องไปทำการอัปเดตใหม่อีกทีหนึ่งดังนั้นจึงแนะนำว่าให้เพื่อนๆทำการในส่วนนี้ทำการปิดอย่างที่ผมบอกก่อนนะครับโอเคไม่มีแล้วนะครับถ้าไม่มีแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็มาทำการกดที่ไลฟ์อัปเดตในส่วนนี้นะครับคลิกมานะครับตอนนี้เนี่ยมันก็จะขึ้นแล้วว่า3.10 นะครับมา 4.00 นะครับก็ให้เราทำการ install and update ได้เลยนะครับinstall update ก็เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับก็จะทำการอัปเดตตัว Joomla ให้นะครับเดี๋ยวรอให้ตัวอัปเกรดนะครับเขาทำการอัปเกรดตัวเว็บไซต์ก่อนสักครู่หนึ่งนะครับตอนนี้โอเคตอนนี้นะครับก็เป็นการอัปเกรดนะครับตัวJoomla ของเราเนี่ยมาเป็นJoomla 4 เรียบร้อยแล้วถ้ากรณีเราอัปเกรดผ่านเนี่ยนะครับเราก็จะได้ข้อความบอกอย่างนี้นะครับว่าเป็นJoomla เวอร์ชัน now 4 แล้วนะครับแต่อย่างที่ผมบอกถ้ากรณีมันไปติดเรื่องของ attention นะครับหรือว่าส่วนเสริมอันใดที่มันมีปัญหาในเรื่องของการอัปเกรดเนี่ยเพื่อนๆบางคนจะต้องเจอหน้าจอเป็นประมาณแบบนี้นะครับก็คือจะไม่สามารถคลิกนะครับไปอันไหนได้ก็คือจะเจอแต่ข้อความนี้อย่างเดียวดังนั้นอย่างที่ผมแจ้งไปคือเราต้องทำการเช็คในเรื่องของตัว attention ก่อนนะครับอย่าข้ามในเรื่องของตัวที่เขาแจ้งไปว่าตัวไหนที่อาจจะมีผลในเรื่องของการอัปเกรดนะครับก็ให้เราทำการปิดในส่วนของปลั๊กอินก่อนก็ได้นะครับในตัวที่เขาแจ้งเอาไว้นะครับทีนี้เราก็จะมาดูแต่อย่างที่ผมบอกเบื้องต้นอันนี้เป็นการอัปเกรดนะครับยังไม่รวมในส่วนของตัว attention นะครับเดี๋ยวเราลองมาคลิกดูแต่ละส่วนกันนะครับนี้ก็ยังเข้าได้ตามปกติเห็นไหมครับแล้วก็ content article นะครับลองเข้าดูก็ยังเข้าได้ตามปกตินะครับทีนี้ส่วนที่เราจะไปดูกันก็คือในส่วนของตัวที่หน้าเว็บไซต์ก่อนนะครับจะให้ดูหน้าเว็บไซต์นะครับคลิกที่หน้าเว็บไซต์เห็นไหมครับว่าพอมันหน้าเว็บไซต์เนี่ยพี่จะเห็นว่ามันกลายเป็น error ก็อย่างที่ผมบอกไปว่า attention ที่เราใช้ณตอนนี้ที่เราเอามาอัปเกรดเนี่ยเราอัปเกรดเฉพาะตัว Joomla 4แต่ว่าตัว attention เราไม่ได้อัปเกรดดังนั้นนะครับเราจึงต้องทำการไปปิดการใช้งาน attention ที่แสดงผลนะครับหรือว่ามีการโหลดในส่วนของหน้าเว็บไซต์ก่อนนะครับโอเคทีนี้เราก็มานะครับในส่วนตัวที่เป็น attention นั้นก่อนว่าเราจะปิดการใช้งานในส่วนไหนบ้างก็มาที่ manage ก่อนนะครับเลือกที่ attention นะครับจากนั้นลองเรียง ID นะครับคลิก ID ทีนึงแล้วก็อีกทีนึงมันก็จะเรียงตัวล่าสุดนะครับที่เพิ่งติดตั้งก็จะเป็นของตัว Joomla 4 นะครับก็ให้เราย้อนไปที่หน้าประมาณหน้า2หน้า3นะครับเราจะดูตรงนี้นะครับโอเคหน้า3นะครับเดี๋ยวลองดูก่อน Akiba มาถึง Akiba แล้วนะครับ Akiba ไม่น่าจะมีปัญหาในความคิดผมนะเทมเพลตผมก็น่าจะใช้งานได้ก็จะมีของผมมันจะมีในเรื่องของ Facebook Livebox ตัวนี้ผมไม่มั่นใจผมอาจจะปิดไปก่อนนะครับในส่วนนี้แล้วก็DJ ก็คือ Form Contact ผมก็จะปิดไปนะครับเราอาจจะทำการไฮไลท์นะครับพวกนี้นะครับแล้วก็ทำการเซฟเอาไว้ในส่วนของตัวที่เป็น Notepad แบบนี้ก็ได้นะครับว่าเรามีการปิดตัวไหนไปบ้างหรืออาจจะค่อยๆปิดทีละตัวแล้วเรา
ลองไปรีเฟรชดูที่หน้าเว็บว่าหน้าเว็บหายไหมนะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวเราลองปิดในส่วนของตัวเย็นดิฟวิดีโอแชร์ด้วยนะครับลองดูซิลองปิดดูก่อนโอเคนักเรียนทูเมาส์โอเคลองรีเฟรชดูมาแล้วนะครับเห็นไหมครับก็คือดังนั้นเราก็จะพอรู้คร่าวๆว่าextension ตัวไหนนะที่ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถใช้งานได้แล้วเราก็ต้องมาทำการไปหาเวอร์ชันนะครับของตัว extension ตัวนั้นเนี่ยที่เป็นเวอร์ชันสำหรับ Joomla 4 มาติดตั้งทับไปอีกทีนึงหรือว่าเราอาจจะต้องเปลี่ยนนะครับเพราะว่าบางที extension Joomla เนี่ยบางผู้ผลิตเขาก็ไม่ได้ผลิตแล้วนะครับดังนั้นเราก็อาจจะต้องเปลี่ยนหาตัวอื่นนะครับมาใส่แทนโดยการเลือกเป็นประเภทการแสดงผลของข้อมูลเนี่ยที่เป็นประเภทเดียวเช่นประเภทเดียวกันเช่นถ้ามันเป็นโมดูล Facebook เราก็ต้องไปหาของเจ้าอื่นที่เป็นโมดูล Facebook เหมือนกันถ้าเป็น Content Display ก็ไปหาเจ้าอื่นที่เป็น Content Display ที่สำหรับ Joomla 4 มาลองติดตั้งดูนะครับเราก็จะสามารถใช้งานนะครับได้ลักษณะต่อจากในส่วนที่เราอัปเกรดมาได้นะครับเพราะนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าเราใช้งานในส่วนนี้ด้วย extension อะไรนะครับเราก็ไปทยอยปิดในส่วนนั้นดูนะครับทีนี้จะมีอีกอันนึงนะครับที่ผมเจอมาก็คือว่าในกรณีนะครับถ้าเกิดว่าเราอาจจะปิดแล้วปุ๊บแต่ต้องการทดสอบใหม่นะครับโดยการที่เราทำการไปเปิดนะครับในการใช้งานสมมุติว่าผมจะไปเปิดการใช้งานในส่วนของตัวนี้นะครับตัวที่เขาแจ้งมาตอนแรกว่ามันเป็น error นะครับผมสมมติผมไปเปิดการใช้งานแบบนี้เห็นปุ๊บเห็นไหมครับว่าตอนนี้เนี่ยพอเปิดใช้งานปุ๊บเนี่ยจะเจอหน้านี้เลยนะครับซึ่งเป็น error ที่ไม่สามารถเข้าไปจัดการในส่วนไหนได้เลยเพื่อนอาจจะแบบแล้วฉันก็คงต้องทำใหม่ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับเรารู้อยู่แล้วว่าเมื่อกี้เราทำการเปิดในส่วนของตัวที่เป็นตัว extension นะครับตัวที่เขาแจ้งมาตอนแรกว่าห้ามเปิดหรือว่าเราควรจะปิดการใช้งานดังนั้นเราก็ต้องเข้าไปแก้ในส่วนของการเปิดการใช้งานเนี่ยให้เป็นตัวปิดการใช้งานของเขานะครับโดยการที่เรานะครับไปที่ localhost นะครับเปิด localhost มานะครับสำหรับออนไลน์ก็เข้าในส่วนของเป็น direct admin นะครับไปในส่วนของ php my admin นะครับจากนั้นเราก็ล็อกอินเข้าไปจากนั้นเนี่ยเราก็มาดูในส่วนของตาราง Database ในส่วนที่เป็นของตัวเว็บไซต์ของเรานะครับในที่นี้มันจะเป็นนักเรียน3นะครับนักเรียน3นะครับแล้วเราลองดูในส่วนของ extension นะครับหาตารางที่เป็น extension นะครับextension อันนี้นะครับเราคลิกทีนึงนะครับจากนั้นเนี่ยในรายการตรงนี้เนี่ยให้เรานะครับไปยังหน้านะครับที่เราดูว่าเป็น extension ตัวที่เป็นปัญหาของเราอย่างสมมุติตัวนี้ผมลองไปหน้าที่9ดูก่อนนะครับมันจะอยู่ในสโคปใกล้ๆกับตัว extension ตัวอื่นๆที่เราติดตั้งนะครับเราก็ลองไล่ดูนะครับตัวไหนที่เป็นตัว Score to Top บ้างนะครับนี่เห็นไหมครับ plugin SL Score to Top ตัวนี้นะครับให้เราคลิกที่ edit นะครับ edit จากนั้นเนี่ยสกอร์ลงมานะครับในส่วนของหัวข้อที่เป็น enable ตัวนี้เนี่ยให้เราทำการเปลี่ยนจากเลข1นะครับเป็นเลข0แบบนี้นะครับแล้วก็ทำการกดนะครับ go นะครับที่ด้านล่างตรงนี้นะครับกด go ที่ตรงนี้นะครับอาจจะรูปผมอาจจะบังอยู่นะครับก็คือเป็น go ที่ด้านล่างมุมทางขวานะครับคลิก go นะครับตอนนี้ก็มีการเปลี่ยนข้อมูลเรียบร้อยจากนั้นให้เราลองกลับมาที่ในส่วนของตัวที่เป็นตัวหลังบ้านของ Joomla 4 ลองรีเฟรชดูนะครับเท่านี้เองนะครับเราก็สามารถจะกลับมาในส่วนของตัวหลังบ้านเข้าแต่ละส่วนได้แล้วนะครับเพราะนั้นอย่างที่ผมบอกไปคือเราใจเย็นๆนะครับแล้วก็ค่อยๆตรวจสอบไปทีละ extension นะครับแล้วก็ถ้ากลัวจะลืมก็ทำการ copy ใส่ notepad ชื่อ extension ที่เราปิดหรือเปิดใช้งานไว้นะครับเราจะได้รู้ว่าเราไปแก้ในส่วนไหนถ้ามันมีปัญหาเราก็ไปปิดการใช้งานในส่วนของ database ได้แบบเมื่อกี้นะครับทีนี้อย่างที่ผมบอกพอเราอัปเกรดได้ก็ต้องไปเช็คในเรื่องของ extension แล้วว่าในส่วนนี้เนี่ยเราจะเอามาใช้กับตัว Joomla 4 เนี่ยมันมีเวอร์ชันใหม่ไหมถ้ามันมีเราก็เปลี่ยนอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับก็ถือว่าไม่ได้ยุ่งยากแต่ว่าเราต้องค่อยๆทำนะครับแล้วก็ตรวจสอบไปทีละส่วนนะครับอย่ารีบกดเน็กๆอย่างเดียวเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันอาจจะเกิด error แล้วเราไม่สามารถเข้าไปแก้ไขได้นะครับถ้าเกิดในกรณีที่เพื่อนๆข้ามนะครับตั้งแต่ตอนอัปเกรดจาก Joomla 3.10 เนี่ยอัพมาเป็น Joomla 4 แล้วข้าม extension ที่เขาแจ้งเตือนเนี่ยแล้วมาเจอหน้านี้เลยเนี่ยเพื่อนๆก็จะไม่รู้แล้วว่าเฮ้ยมันใช่ตัวไหนบ้างที่เราต้องไปปิดการใช้งานก็จะเป็นเรื่องยากกว่าที่เราสามารถเข้าไปปิดทีละอันในตัวหลังบ้านของ Joomla 4 ได้นะดังนั้นทำทีละสเต็ปนะครับแล้วก็เช็คให้เรียบร้อยก่อนที่จะคลิก
ทำการอัปเกรดอีกทีหนึ่งนะครับส่วนตัวเทมเพลตอย่างที่บอกไปคือบางคนนะครับที่ใช้กับJoomla 3.9 อย่างเงี้ยมันก็จะสามารถใช้ได้แต่ว่าจากที่ผมดูอย่างที่ผมแจ้งไปถึงมันจะเปิดใช้งานได้แต่บางอย่างเนี่ยอย่างเช่น Title Head พวกนี้ผมเชื่อว่ามันต้องมีการเพิ่มโค้ดในเรื่องของการแสดงผลอยู่แล้วดังนั้นมันก็อาจจะไม่ได้รองรับในเรื่องของตัว Joomla 400% นะครับในกรณีของนักเรียนก็เหมือนกันนะครับดังนั้นผมก็อาจจะต้องมีในเรื่องของเวอร์ชันที่เป็นสำหรับ Joomla 4 โดยเฉพาะแยกออกมาต่างหากอีกทีนึงนะแต่ว่าอันนี้ก็เรื่องของอนาคตอีกทีนึงนะครับในตอนนี้สำหรับ Joomla 4 ของตัวของ HitTeam เราตอนนี้ยังไม่ได้มีทำในเรื่องของตัวเทมเพลตออกมานะครับดังนั้นก็อาจจะเป็นสเต็ปต่อไปอีกทีนึงนะครับก็ถือว่าเป็นไกด์ไลน์ในการอัปเดตตัว Joomla กันละกันนะครับผมในส่วนนี้ก็เพื่อนๆลองไปทำดูนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราอีกแล้วถ้าใครมีปัญหาในการใช้งานก็คอมเมนต์สอบถามไว้ด้านล่างได้เลยแล้วยังไงผมจะเข้ามาตอบอีกทีนึงโอเคครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอดนะครับผมสวัสดีครับ